รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยฉันเก็บดอกไม้มาฝากจากทุ่งท่าทางเขียวขจีปีกผีเสื้องดงามอยู่ตรงนี้ที่มีแววฝันในดวงตามีรอยยิ้มจอมเม็ดทรายที่ดูคล้ายอมยิ้มละเมอสายน้ำชื่นช่ำเสมอเมื่อมองท่ามกลางเมืองใหญ่ฉันเก็บเรื่องราวมาส่งเสียงของคนเฝ้ารอความหวังมาเถิดล้อมวงร่วมกันมาสร้างความฝันธรรมชาติมหานครพี่จิ้มพามาหลังบ้านพอทะลุหลังบ้านเห็นอะไรบ้างอาจารย์เห็นทะเลสาบไงอาจารย์นึกสงสัยว่าทำไมพี่ต้องพามาหลังบ้านใช่ไหมคะครับแล้วพอมาหลังบ้านเนี่ยเป็นยังไงบ้างในความรู้สึกอาจารย์ก็เหมือนฉายหนังโอ้โหเปิดวิวทะเลสาบให้เห็นเต็มพาโนรามาตอนนี้เห็นเต็มแล้วนะทะเลสาบทีนี้เนี่ยไอ้ข้างหลังเราเนี่ยอาจารย์ไม่รู้จักเป็นยังไงนะวันนี้กุ้งกุ้งนี้ค่ะเป็นกุ้งเศรษฐกิจเป็นรายได้ประจำฤดูกาลของชาวประมงทะเลสาบกุ้งอะไรครับก็เรียกว่ากุ้งหัวมันค่ะอาจารย์อันนี้เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยจะแปรรูปเป็นกุ้งแห้งถ้าสดเนี่ยเราเอาไปแกงไปต้มยำนะคะแต่ว่าเราต้องการที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มนะคะจากกุ้งสดกิโลละตอนนี้เนี่ย80-90 บาทถ้าเราขายสดแต่ว่าถ้าเราแปรรูปมาเป็นกุ้งแห้งเหมือนที่อาจารย์ถืออยู่เนี่ยค่ะเราได้กิโลละเท่าไหร่อาจารย์พอจะดอกไหมคะไม่ทราบไม่เคยซื้อกุ้งแห้งพี่บอกเดี๋ยวอาจารย์อย่าตกใจนะเท่าไหร่อ่ะกิโลละ1,500ค่ะเพราะอะไร1,500เพราะว่าเป็นกุ้งทะเลแล้วก็พี่น้องจับประมงพื้นบ้านจับมาโดยที่ว่าเราไม่ใส่สารเจือปนไม่มีฟอร์มาลีนเรามีกระบวนการขั้นตอนที่ปราณีตก็คือว่าต้องดูแลทั้งพวกแมลงพวกไก่พวกอะไรถ้าตากข้างล่างเนี่ยเราจะดูตรงนั้นยากนิดนึงแต่ว่าถ้ามาดูข้างบนเนี่ยตรงนั้นเราปลอดได้แต่ว่าแล้วนี่ปลาอะไรฮะปลาอันนี้เป็นปลาทะเลสาบก็เรียกว่าปลาแมวครับค่ะไอ้นี่ผมต้องชอบกินแน่เลยทอดอันนี้เป็นปลาบุตรีนะคะอาจารย์โชคดีมาเห็นที่มาที่ไปต้นทางของสัตว์น้ำที่เราพูดถึงเรื่องของอาหารทะเลอินทรีย์ของชาวประมงพื้นบ้านแต่ที่เรานัดกันไว้พี่จิ้มบอกว่าจะคุยให้ฟังเรื่องผู้หญิงผู้หญิงทั้งหมดทุกขั้นตอนค่ะพอจับมาจากทะเลแล้วเนี่ยเป็นบทบาทของผู้หญิงหมดเลยตั้งแต่คนจับก็ผู้ชายผู้หญิงช่วยกันจับแล้วพอจับขึ้นมาปุ๊บผู้ชายไม่ทำแล้วพอจับขึ้นมาปุ๊บเนี่ยผู้หญิงก็บอกว่าเป็นคนที่มีความละเอียดอ่อนแล้วมีความใส่ใจดูแลทุกขั้นตอนปราณีตก็เลยเรื่องของการแปรรูปทั้งหมดเนี่ยค่ะมันต้องอาศัยความปราณีตยิ่งเราเน้นคำว่าอินทรีย์แล้วเนี่ยมันต้องยิ่งใส่ใจมากขึ้นก็เลยผู้หญิงเนี่ยต้องมาทำตรงนี้ทะเลนี้เคยโทรมกว่านี้เคยเกือบจะไม่มีสัตว์น้ำเลยตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับย้อนไปเมื่อปี35-36ครับวิกฤตทะเลสาบเนี่ยถ้าเรามายืนหลังบ้านนี้เนี่ยนะคะเราจะไม่เห็นเครื่องมือประมงเพราะจับอะไรไม่ได้เลยเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้จับแต่ว่าพอช่วงหลังเนี่ยพี่น้องเริ่มที่จะฟื้นฟูมาดูแลทะเลร่วมกันมากขึ้นเนี่ยเราก็จะเห็นภาพเรือเมื่อกี้ค่ะที่วิ่งไปวิ่งมาอยู่แล้วก็มีเครื่องมือประมงที่ทำให้เราเห็นเนี่ยค่ะอะไรเป็นสาเหตุให้มันหมดไปจับสัตว์น้ำหมดไปช่วงนั้นเนี่ยก็คือเรื่องของความตื้นเขินเรื่องของการทำประมงที่ใช้เครื่องมือประมงที่ผิดกฎหมายเยอะด้วยนะคะแล้วก็วันรุนวันลากแต่ว่าวันรุนวันลากเนี่ยมันไม่อยู่แถวหน้าบ้านช่องฟืนเนาะมันอยู่แถวทะเลสาบตอนล่างแต่ว่ามันมีผลก็คือว่าพอวันรุนวันลากเนี่ยมันรุนมันลาก
ทุกวันทุกคืนเนี่ย อืม มันก็มีผลกับพื้นที่หน้าบ้านช่องฝืนด้วย ผู้หญิงมีผลกระทบยังไงกับทะเลวิกฤตแล้วก็ขึ้นมาทำให้เกิดบทบาทของผู้หญิงตรงนี้อยากให้เล่าให้ฟังหน่อย ที่ชัดเจนขึ้นก็คือว่าพอทะเลวิกฤตปี 3536 เนี่ยมันจะออกทะเลเนี่ยมันก็รายได้ไม่คุ้มทุน ครับ ที่เคยออกทะเลควบคู่กันเนี่ยมันเหลือเฉพาะผู้ชาย อืม แต่นี้เนี่ยผู้หญิงไปไหน ผู้หญิงก็ต้องไปหารายได้จากนอกบ้านเพื่อที่จะมาจุนเจือรายได้ของครอบครัว ออก ก็ ไป คื ทำงานนอกห ไป มู่ ทำ บ้าง าน นนอกหมู่บ้าน ไปทำงานรับจ้างบ้างทำงานโรงงานบ้างงานก่อสร้างบ้าง โอ้โห ซึ่งตรงนี้เนี่ยค่ะ มันมีความเสี่ยงเรื่องของสวัสดิภาพความปลอดภัยเนาะสักช่วงหนึ่งเนี่ยค่ะ มันเกิดเหตุการณ์เรื่องของรถคว่ อืม ำพี่น้องที่นี่เนี่ยเสียชีวิตไปหลายคน อืม มันก็เลยทำให้ไอ้แกนนำเราผู้หญิงหลายคนนะ อืม มานั่งคุยกันว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันไม่น่าจะออกไปข้างนอกนะทำอย่างไรให้เขากลับมาแล้วก็มาทำงานในหมู่บ้านของตัวเอง ครับ ก็เลยเป็นที่มาว่ามันต้องพูดถึงเรื่องของการสร้างอาชีพสร้างรายได้ แต่ว่ามันอยู่ๆเนี่ยมันจะสร้างอาชีพสร้างรายได้ไม่ได้ ผูกพัน เนาะ กับฐานทรัพยาก ใช่ ร ค่ะ มันไม่มีอะไรเหลือแล้ว แล้วที่สำคัญเนี่ยการไปหางานอื่นข้างนอกทำเนี่ยมันไม่ใช่ทักษะชีวิตเขาอะ อืม ทักษะของเขาคือเรื่องของการทำประมง อืม ทำทะเลการเรื่องของการแปรรูปการ อืม ทำกุ้งแห้ง อืม ปลาแห้งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอคุยกันแล้วไงต่อ ก็เลยคุยกันว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเขตอนุรักษ์นี่แหละเรื่องของการฟื้นฟูนี่แหละทำให้จริง อืม แล้วกุ้งหอยปูปลาจากการฟื้นทะเลเนี่ยก็มาทำเรื่องของการแปรรูปจนปี 53 เราก็ตั้งเป็นแพชุมชน อืม ขึ้นมา โดยที่ว่า แพคือรับซื้อปลา รับซื้อปลาจากสมาชิก ครับ แล้วก็สมาชิกเนี่ยก็เป็นสมาชิกที่มาจากกลุ่มผู้ประสบภัยเรื่องของภัยพิบัติ ครับ เพราะว่าปี 53 เนี่ย ที่ เราเดินพายุดีเพรสชัน พายุเข้า แล้วเราก็มีกองทุนเครื่องมือประมง เออ ให้พี่น้องเนี่ยได้กู้ยืมเงินเนี่ยไปซื้อเครื่องมือประมง ซื้อพอไปจับสัตว์น้ำมาแล้วเนี่ยแทนที่จะขายพ่อค้าแม่ค้าคนกลางนะ เราก็มาขายแพของตัวเองที่ทุกคนเนี่ยเป็นสมาชิกลงหุ้น ครับผมเดี๋ยวไปดูกลุ่มออมทรัพย์ ไป กัน ดูกลุ่มออมทรัพย์กัน ครับ โอเค เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ครับ ทำไมผู้หญิงเข้ามามีบทบาทในเรื่องออมทรัพย์เยอะมากเลย เราไม่ก็เห็นบทบาทผู้หญิงที่มีความเด่นชัดเรื่องของการฟื้นฟูทะเลนะคะ แต่ว่าจะเป็นในลักษณะของการทำกลุ่มออมทรัพย์ค่ะ ที่นี่เราใช้คำว่าออมทรัพย์เพื่อสวัสดิการบ้านช่องฟืน สวัสดิการมีอะไรบ้าง มาเถิดลองวงรวมกัน มาสร้างความฝัน ธรรมชาติมหานคร